ชาวบ้านนครหลวงยังทนทุกข์กับปัญหามลพิษฝุ่นถ่านหินแป้งมันสำปะหลังจากการขนส่งที่รอคอยการแก้ไขมานานกว่า 20 ปี คณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรลงพื้นที่ติดตามการแก้ไขผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมจากการขนส่งบริเวณท่าเทียบเรืออำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก่อนหารือสรุปทางออกร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ติดตามได้ในรายการบทบาทกรรมาธิการวันศุกร์ที่ 27 ธันวาคมเวลา 15 นาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์รัฐสภา